บทที่1 คืนนี้จะออกไปทานอาหารเย็นละสวัสดีแอนนาคืนนี้ออกไปทานอาหารค่ำละฉันไม่รู้สึกอยากทำอาหาร สวัสดีจอห์นฟังดูเหมือนความคิดที่ดีคุณอยากไปที่ไหน แล้วร้านอาหารอิตาเลียนใหม่ในใจกลางเมืองละฉันเคยได้ยินเรื่องดีๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ แน่นอนฉันพร้อมที่จะลองสิ่งใหม่ เราควรไปกี่โมง ประมาณ7 โมงเช้าละนั่นควรให้เวลาให้เราเพียงพอที่จะเตรียมพร้อม ฟังดูดีฉันจะเริ่มเตรียมตัวตอนนี้เพื่อไม่ให้เร่งรีบ ยอดเยี่ยมฉันจะตรวจสอบว่าเราต้องการจองหรือไม่เพื่อความปลอดภัย ความคิดที่ดีมันอาจยุ่งโดยเฉพาะในวันหยุดสุดสัปดาห์แจ้งให้เราทราบถ้าเราต้องการหนึ่ง จะทำได้แอนนาฉันจะโทรและทำการจองหากจำเป็น ขอบคุณจอห์นฉันขอขอบคุณที่คุณดูแลเรื่องนั้น ไม่มีปัญหาแอนนาฉันต้องการให้อาหารค่ำคืนของเราปราศจากความเครียด ฉันด้วยจอห์นมันจะดีที่จะผ่อนคลายและเพลิดเพลินกับมื้ออาหารด้วยกัน ฉันรอคอยมันเลยฉันอยากอาหารอิตาเลียนที่ดี เหมือนกันที่นี่ฉันรอไม่ไหวที่จะลองพาสต้าของพวกเขาหรืออาจเป็นพิซซ่าบางอย่าง เมนูดูอร่อยฉันแน่ใจว่าเราจะหาสิ่งที่เราทั้งคู่ชอบ นั่นแน่นอนอาหารอิตาเลียนมีบางอย่างสำหรับทุกคน ฉันดีใจที่เรามีหน้าเดียวกันมันสนุกเสมอที่จะสำรวจร้านอาหารใหม่ด้วยกัน แน่นอนจอห์นมันทำให้สิ่งต่างๆน่าสนใจและเพิ่มความหลากหลายให้กับประสบการณ์การรับประทานอาหารของเรา และยังเป็นวิธีที่ดีในการหยุดพักผ่อนจากกิจวัตรปกติของเราและเพลิดเพลินกับช่วงเย็นพิเศษ ฉันไม่สามารถยอมรับได้อีกจอห์นมันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ชีวิตสนุกยิ่งขึ้น พูดได้ดีแอนนามาทำให้คืนนี้เป็นทัวร์มื้อค่ำที่น่าจดจฉันชอบมันทั้งหมดจอห์นฉันจะเตรียมตัวให้เสร็จและเราสามารถออกไปได้เวลา 19 นาฬิกา ำสมบูรณ์แบบฉันจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าทุกอย่างถูกเตรียมไว้สำหรับตอนเย็นของเราเจอกันสักครู่แอนนา เจอกันเร็วๆนี้จอห์นฉันรอคอยวันอาหารค่ำของเรา บทที่2 ถึงเวลาที่เราไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าใหม่ สวัสดีแอนนาเมื่อฤดูหนาวใกล้เข้ามาฉันคิดว่าถึงเวลาเราไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ สวัสดีจอห์นนั่นเป็นความคิดที่ดีฉันรู้สึกเย็นสักหน่อยเมื่อเร็วๆนี้เราควรไปช้อปปิ้งที่ไหน มีห้างสรรพสินค้าในตัวเมืองที่มีเสื้อผ้าฤดูหนาวให้เลือกมากมายเราจะไปที่นั่นไหม ฟังดูดีสำหรับฉันจอห์นฉันเคยได้ยินว่าพวกเขามีตัวเลือกที่อบอุ่นและมีสไตล์ เราสามารถไปวันหยุดสุดสัปดาห์นี้บ่ายวันเสาร์ละ วันเสาร์ใช้ได้กับฉันจะทำเครื่องหมายไว้ในปฏิทินเพื่อไม่ให้ลืม ยอดเยี่ยมเราควรทำรายการสิ่งที่เราต้องการก่อนที่เราจะไปที่ร้าน นั่นเป็นแผนที่ดีจอห์นเราสามารถจดบันทึกรายการที่เรากำลังมองหาเช่นเสื้อโค้ทเสื้อกันหนาวและรองเท้าบูท อย่าลืมผ้าพันคอถุงมือและหมวกเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการอบอุ่นในฤดูหนาว คุณพูดถูกจอห์นฉันจะแน่ใจว่าได้รวมสิ่งเหล่านั้นไว้ในรายการของเราด้วย เป็นความคิดที่ดีเสมอที่จะตรวจสอบเสื้อผ้าฤดูหนาวปัจจุบันของเราเพื่อดูว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรหรือไม่
นั่นเป็นความจริงเราสามารถบริจาคสิ่งที่เราไม่ต้องการให้กับผู้ที่ต้องการอีกต่อไป นั่นเป็นความคิดที่รอบคอบแอนนาเรามาตรวจสอบให้แน่ใจว่าเราซื้อสินค้าอย่างมีความรับผิดชอบและพิจารณาผู้อื่นเช่นกัน แน่นอนจอห์นสิ่งสำคัญคือต้องคำนึงถึงการกระทำของเรา และช่วยเหลือทุกที่ที่เราทำได้ เรามาจับตาดูยอดขายหรือส่วนลดใดๆ เพื่อให้ได้คุ้มค่าที่สุดสำหรับเงินของเรา แน่นอนจอห์นการประหยัดเงินขณะช้อปปิ้งเป็นโบนัสเสมอ ฉันรอคอยที่จะหาเสื้อผ้าฤดูหนาวที่สะดวกสบายและมีสไตล์มันจะสนุก ฉันรู้สึกเหมือนกันจอห์นมันน่าตื่นเต้นที่จะอัปเดตตู้เสื้อผ้าของเราสำหรับฤดูหนาวเย็น เราจะต้องแน่ใจว่าได้เลือกเสื้อผ้าที่พอดีและทำให้เราอบอุ่นความสะดวกสบายเป็นกุญแจสำคัญ ความสบายและสไตล์ร่วมมือกันจอห์นเราจะพบความสมดุลที่สมบูรณ์แบบ หลังจากทริปช้อปปิ้งเราจะทานข้าวให้กินไหมมันจะเป็นวิธีที่ดีในการสิ้นสุดวัน ฟังดูเหมือนแผนจอห์นเราสามารถเลี้ยงตัวเองด้วยมื้ออุ่นและผ่อนคลาย ฉันดีใจว่าคุณอยู่บนเรือแอนนามันจะเป็นวันที่มีประสิทธิผลและสนุกสนาน ฉันขอบคุณที่ท่านเป็นคู่หูช้อปปิ้งของฉันจอห์นมาทำให้มันเป็นทริปที่ประสบความสำเร็จกันเถอะ ในทำนองเดียวกันแอนนาเราเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับวันช้อปปิ้งและแฟชั่นฤดูหนาวที่สนุกกันเถอะ บทที่ 3 วันหยุดพักผ่อนกำลังจะมาสำหรับลูกๆของเรา สวัสดีแอนนาคุณรู้หรือไม่ว่าวันหยุดพักผ่อนกำลังจะมาสำหรับลูกๆของเรา สวัสดีจอห์นใช่ฉันคิดถึงมันแล้ว มันเป็นเรื่องดีที่จะได้พักผ่อนจากโรงเรียน แน่นอนเราควรวางแผนกิจกรรมบางอย่างเพื่อให้พวกเขาได้รับความบันเทิงในช่วงพัก นั่นเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมเราสามารถพาพวกเขาไปที่สวนสาธารณะมีค่ำคืนภาพยนตร์หรืออาจไปเที่ยวสั้นฮ่าฮะ ฉันชอบคำแนะนำเหล่านั้นสิ่งสำคัญคือต้องใช้ประโยชน์สูงสุดจากเวลาพักผ่อนและสร้างความทรงจำที่ยั่งยืน ฉันเห็นด้วยนอกจากนี้ยังเป็นโอกาสสำหรับเราที่จะใช้เวลาอย่างมีคุณภาพด้วยกันในฐานะครอบครัว เราสามารถมีส่วนร่วมกับเด็กๆในกระบวนการวางแผนและปล่อยให้พวกเขาเลือกกิจกรรมบางอย่างที่พวกเขาต้องการทำ นั่นเป็นวิธีที่ดีที่จะทำให้พวกเขารู้สึกรวมและตื่นเต้นกับการพักผ่อน นอกจากนี้เรายังสามารถกระตุ้นให้พวกเขามีส่วนร่วมในกิจกรรมสร้างสรรค์เช่นการวาดภาพงานฝีมือหรือการอ่าน นั่นเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมจอห์นช่วยกระตุ้นจินตนาการและทำให้พวกเขามีส่วนร่วม เราควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าพวกเขาได้พักผ่อนและผ่อนคลายเพียงพอในช่วงพักผ่อน แน่นอนเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพวกเขาที่จะชาร์จและพร้อมสำหรับภาคต่อไป บางทีเราอาจมีวันชุดนอนที่เราทุกคนอยู่และมีวันแสนสบายที่บ้าน ฟังดูน่ารักจอห์นมันจะเป็นวันแห่งความผ่อนคลายและความสนุกสนาน อย่าลืมสมดุลเวลาว่างกับกิจกรรมทางการศึกษาบางอย่างเช่นปริศนาหรือเกมการศึกษา ประเด็นดีจอห์นการเรียนรู้ยังคงสนุกได้แม้ในช่วงพักผ่อน ฉันขอบคุณสำหรับวันหยุดพักผ่อนที่กำลังจะมาถึงนี้มันทำให้เรามีโอกาสที่จะเชื่อมต่อกับลูกๆของเราอีกครั้ง ฉันด้วยจอห์นเวลาของครอบครัวมีค่า และฉันหวังว่าจะใช้ประโยชน์สูงสุดจากมันเราจะสร้างช่วงพักผ่อนที่มีความสุขและน่าจดจำสำหรับลูกๆของเรา แน่นอนจอห์นความสุขของพวกเขาเป็นลำดับความสำคัญของเราเริ่มวางแผนและทำให้เป็นช่วงเวลาพิเศษสำหรับทุกคน
ฉันขอบคุณที่มีคุณเป็นคู่ของฉันแอนนาเราเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมในการสร้างประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับครอบครัวของเรา และฉันรู้สึกเหมือนกันจอห์นด้วยกันเราสามารถทำให้วันหยุดพักผ่อนนี้มีความสุขและน่าจดจำอย่างแท้จริงบทที่ 4 คุณเคยดูรายการทีวีที่ดีเมื่อเร็วๆนี้หรือไม่สวัสดีแอนนาคุณดูรายการทีวีที่ดีเมื่อเร็วๆนี้หรือไม่ สวัสดีจอห์นใช่ฉันเคยดูซีรีส์ใหม่มากเลยมันดีจริงโอ้ฟังดูน่าสนใจมันเรียกว่าอะไร ๆมันเรียกว่ามงกุฎมันเกี่ยวกับราชวงศ์อังกฤษฉันเคยได้ยินเรื่องนี้มันเป็นละครหรือสารคดีหรือไม่ มันเป็นละครทางประวัติศาสตร์การแสดงและการเล่าเรื่องน่าทึ่ง ฟังดูน่าสนใจฉันสนุกกับการแสดงตามเหตุการณ์จริง คุณจะชอบอันนี้แน่นอนมันให้มุมมองที่น่าสนใจในประวัติศาสตร์ของอังกฤษฉันจะเพิ่มลงในรายการเฝ้าดูของฉันรายการอื่นๆที่คุณแนะน STRANGER ติงเป็นอีกรายการที่ยอดเยี่ยมเป็นการผสมผสานระหว่างไซไฟความลึกลับและการผจญภัยำฉันเคยได้ยินบทวิจารณ์เชิงบวกมากมายเกี่ยวกับเรื่องนั้นฉันควรลองสักหน่อย แน่นอนมันน่าหลงไหลและช่วยให้คุณอยู่บนขอบที่นั่งขอบคุณสำหรับคำแนะนำแอนนาฉันกำลังมองหารายการใหม่ให้ดูอยู่เสมอ ยินดีต้อนรับคุณจอห์นฉันสนุกกับการค้นพบและแบ่งปันรายการทีวีที่ดีมันเป็นเรื่องดีที่จะผ่อนคลายและผ่อนคลายด้วยซีรีส์ที่ดีหลังจากวันที่ยาว แน่นอนมันเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการหลบหนีไปสู่โลกและเรื่องราวที่แตกต่างกันและมันจะดีกว่าเมื่อเราพบรายการที่เราทั้งคู่สนุกกับการดู ฉันเห็นด้วยจอห์นเป็นวิธีที่สนุกในการใช้เวลาด้วยกันและมีส่วนร่วมในความสนใจร่วมกัน มาวางแผนดูตอนด้วยกันในไม่ช้า ฟังดูเหมือนเป็นแผนจรเราสามารถเตรียมอาหารว่างและมีทีวีค่ำคืนที่สะดวกสบาย ฉันรอคอยมันแอนนามันจะเป็นช่วงเย็นที่ผ่อนคลายและสนุกสนาน ฉันด้วยจอห์นมาทำป๊อปคอร์นและเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการแสดงที่ดี ฉันดีใจที่เรามีช่วงเวลาเหล่านี้เพื่อผ่อนคลายและเพลิดเพลินไปกับเพื่อนกันและกัน ฉันด้วยจอห์นมันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ชีวิตสนุกยิ่งขึ้น แน่นอนแอนนามาชื่นชมช่วงเวลาเหล่านี้และใช้ประโยชน์สูงสุดจากค่ำคืนทีวีของเราด้วยกัน ฉันไม่สามารถยอมรับได้อีกจอห์นนี่คือการแสดงที่ดีและเวลาที่มีคุณภาพ บทที่ 5 เพื่อนบ้านของเราต้องการบริจาคแมวของพวกเขา สวัสดีแอนนาเดาว่าอะไรเพื่อนบ้านของเราต้องการบริจาคแมวของพวกเขา สวัสดีจอห์นโอ้จริงๆเหรอนั่นน่าสนใจทำไมพวกเขาถึงต้องการให้แมวของพวกเขา พวกเขากล่าวว่าพวกเขามีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในสถานการณ์การใช้ชีวิตและไม่สามารถดูแลแมวได้อีกต่อไป ฉันเห็นนั่นน่าเสียดายสำหรับพวกเขาแต่อาจเป็นโอกาสสำหรับคนอื่นที่จะมอบบ้านที่รักแมว แน่นอนฉันคิดว่าบางทีเราอาจพิจารณารับแมวได้ลูกๆของเรากำลังขอสัตว์เลี้ยง นั่นเป็นความคิดที่ดีจอห์นการมีสัตว์เลี้ยงสามารถสอนความรับผิดชอบและเป็นแหล่งที่มาของการเป็นเพื่อนได้
ฉันเห็นด้วยยิ่งไปกว่านั้นมันจะดีที่จะมีเพื่อนคนรอบๆบ้าน เราควรพูดคุยกับเพื่อนบ้านของเรา และเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับบุคลิกภาพและความต้องการของแมว แน่นอนสิ่งสำคัญคือต้องแน่ใจว่าแมวจะเหมาะกับครอบครัวและไลฟ์สไตล์ของเรา เราควรพิจารณาด้วยว่าเรามีเวลาและทรัพยากรในการดูแลแมวอย่างเหมาะสมหรือไม่ แน่นอนการเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงต้องมีความมุ่งมั่นและความสนใจ มาพูดคุยกับเด็กๆกันเถอะและดูว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรกับการมีแมวเป็นสมาชิกในครอบครัวใหม่ ความคิดดีแอนนาความคิดเห็นของพวกเขามีความสำคัญแต่สิ่งสำคัญคือต้องมีส่วนร่วมกับพวกเขาในกระบวนการตัดสินใจ หากเราตัดสินใจที่จะรับเลี้ยงแมวเราควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้กำหนดการไปพบสัตวแพทย์เพื่อตรวจสอบ นั่นเป็นแนวทางที่มีความรับผิดชอบแอนนาเราต้องการให้แน่ใจว่าแมวมีสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี เรามารวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมและหารือเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจขั้นสุดท้าย ตกลงกันแอนนามันเป็นการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่และเราต้องการตรวจสอบให้แน่ใจว่ามันถูกต้องสำหรับครอบครัวของเรา ไม่ว่าเราจะเลี้ยงแมวหรือไม่มันเป็นเพื่อนบ้านของเราที่จะคิดหาบ้านที่ดีสำหรับสัตว์เลี้ยงของพวกเขา แน่นอนแอนนามันแสดงให้เห็นถึงความดูแลและความรับผิดชอบต่อความเป็นอยู่ที่ดีของแมว เรามาคำนึงถึงสวัสดิการของแมวในขณะที่เราพิจารณาการตัดสินใจของเรา แน่นอนแอนนาเราจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้ตัดสินใจเลือกอย่างดีซึ่งเหมาะที่สุดสำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้อง ฉันดีใจที่เรากำลังสนทนานี้จอห์นมันแสดงให้เห็นถึงความรอบคอบและการพิจารณาของเรา ฉันด้วยแอนนาสิ่งสำคัญคือต้องดำเนินการตัดสินใจดังกล่าวด้วยความระมัดระวังและการสื่อสารแบบเปิด ไม่ว่าเราจะตัดสินใจอะไรฉันมั่นใจว่ามันจะเป็นการตัดสินใจที่เหมาะสมสำหรับครอบครัวของเรา ฉันรู้สึกเหมือนกันแอนนาความรักและความเอาใจใส่ของเราจะนำทางเราในการตัดสินใจที่ดีที่สุด บทที่ 6 เราจะมีโรงพยาบาลใหม่ใกล้เคียง สวัสดีแอนนาคุณเคยได้ยินเกี่ยวกับโรงพยาบาลใหม่ที่กำลังสร้างขึ้นในเมืองของเราหรือไม่ สวัสดีจอห์นใช่ฉันเคยได้ยินข่าวบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้มันน่าตื่นเต้นที่เราจะมีโรงพยาบาลใหม่ใกล้เคียง แน่นอนมันจะนำทางเลือกด้านการดูแลสุขภาพมากขึ้นและการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้ดีขึ้น นั่นเป็นข่าวดีสำหรับชุมชนของเราสิ่งสำคัญคือต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกด้านการดูแลสุขภาพที่มีคุณภาพใกล้บ้าน ฉันเห็นด้วยมันจะสะดวกสำหรับเราและเพื่อนบ้านของเราในช่วงเหตุฉุกเฉินทางการแพทย์ ฉันหวังว่าโรงพยาบาลใหม่จะมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ขั้นสูงและผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลสุขภาพที่มีทักษะ ฉันได้อ่านแล้วว่ามันจะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่ล้ำสมัยพร้อมความเชี่ยวชาญทางการแพทย์ที่หลากหลาย นั่นน่าประทับใจหมายความว่าเราจะไม่ต้องเดินทางไกลเพื่อรับการรักษาหรือการผ่าตัดเฉพาะทาง นอกจากนี้ยังจะสร้างโอกาสในการทำงานให้กับพนักงานดูแลสุขภาพในเมืองของเรา นั่นเป็นผลกระทบเชิงบวกมันจะนำไปสู่เศรษฐกิจท้องถิ่นและให้การจ้างงาน ฉันอยากรู้ว่าโรงพยาบาลคาดว่าจะเปิดประตูเมื่อใด ฉันไม่แน่ใจเกี่ยวกับวันที่แน่นอนแต่ฉันได้ยินว่ามีกำหนดให้เปิดภายในปีหน้า เราควรจับตาดูการอัปเดตหรือประกาศใดๆเกี่ยวกับการเปิด แน่นอนมันน่าสนใจที่จะไปทัวร์โรงพยาบาลใหม่เมื่อพร้อมแล้ว นั่นเป็นความคิดที่ดีมันจะทำให้เรามีโอกาสได้เห็นสิ่งอำนวยความสะดวกและเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับบริการที่พวกเขานำเสนอ
ฉันหวังว่าโรงพยาบาลแห่งใหม่จะมุ่งเน้นไปที่การดูแลที่เห็นอกเห็นใจและเป็นศูนย์กลางผู้ป่วย ใช่นั่นเป็นสิ่งสำคัญความเป็นอยู่ที่ดีและความสะดวกสบายของผู้ป่วยควรเป็นสิ่งสำคัญเสมอ เป็นเรื่องที่น่าสงสัยที่รู้ว่าเราจะมีสถานพยาบาลที่ทันสมัยพร้อมให้บริการในเร็วๆนี้ แน่นอนเป็นการพัฒนาเชิงบวกสำหรับเมืองของเราและโครงสร้างพื้นฐานด้านการดูแลสุขภาพโดยรวม ขอแจ้งให้ทราบและแบ่งปันข้อมูลอัปเดตใดๆที่เราพบเกี่ยวกับโรงพยาบาลแห่งใหม่ ฟังดูเหมือนแผนแอนนาสิ่งสำคัญคือต้องแจ้งให้ตัวเองและเพื่อนบ้านของเราทราบ ฉันขอบคุณที่มีตัวเลือกการดูแลสุขภาพที่ดีในเมืองของเรามันนำความสงบของจิตใจ ฉันรู้สึกเหมือนกันแอนนาการรู้ว่าการดูแลทางการแพทย์ที่มีคุณภาพจะเข้าถึงได้ง่าย เรามีความโชคดีที่ได้เพิ่มขึ้นใหม่นี้ในทรัพยากรด้านการดูแลสุขภาพของเมืองของเรา แน่นอนแอนนาเป็นก้าวไปข้างหน้าในการปรับปรุงความเป็นอยู่ที่ดีของชุมชนของเรา หวังว่าโรงพยาบาลแห่งใหม่จะตอบสนองความต้องการของผู้อยู่อาศัยของเราและให้การดูแลที่ยอดเยี่ยม ฉันมีความหวังสูงแอนนานี่คืออนาคตที่ดีต่อสุขภาพของเมืองของเราด้วยโรงพยาบาลใหม่ บทที่ 7 คุณรู้หรือไม่ว่าสัตว์ชนิดใดเร็วที่สุดในโลก สวัสดีแอนนาคุณรู้หรือไม่ว่าสัตว์ชนิดใดเร็วที่สุดในโลก สวัสดีจอห์นฉันคิดว่ามันเป็นชีตาพวกเขาสามารถวิ่งเร็วจริงๆใช่ไหม นั่นถูกต้องแอนนาชีตาเป็นที่รู้จักในเรื่องความเร็วที่น่าทึ่ง พวกเขาวิ่งได้เร็วแค่ไหน พวกเขาสามารถเข้าถึงความเร็วได้ถึง 70 ไมล์ต่อชั่วโมง 113 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ว้าวมันน่าทึ่งมากไม่น่าแปลกใจที่พวกเขาถือว่าเป็นสัตว์บกที่เร็วที่สุด ใช้ความเร็วของพวกเขาช่วยให้พวกเขาจับเหยื่อระหว่างการล่าสัตว์ มีสัตว์อื่นๆที่เร็วมากเช่นกัน ใช้สัตว์ที่รวดเร็วอีกชนิดหนึ่งคือเหยี่ยวเพเรกรีนมันเป็นนกที่เร็วที่สุดในโลก จริงเหรอมันบินได้เร็วแค่ไหน เหยี่ยวเพเรกรีนสามารถทำความเร็วได้มากกว่า 240 ไมล์ต่อชั่วโมง 386 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในระหว่างการดำน้ำล่าสัตว์ นั่นเหลือเชื่อมันต้องเป็นทัศนียภาพที่น่าประทับใจที่จะเห็น แน่นอนมันน่าหลงใหลว่าสัตว์ต่างๆ ได้ปรับตัวให้เร็วในรูปแบบของตัวเองได้อย่างไร มีสัตว์อื่นๆที่คุณรู้จักที่เร็วเป็นพิเศษหรือไม่ ใช้ปลาทะเลเป็นที่รู้จักในฐานะนักว่ายน้ำที่เร็วที่สุดในบรรดาปลา ว่ายน้ำได้เร็วแค่ไหน สามารถว่ายน้ำได้ด้วยความเร็วสูงถึง 68 ไมล์ต่อชั่วโมง 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่นค่อนข้างน่าประทับใจสำหรับปลา แท้จริงมันน่าทึ่งที่ได้เห็นความหลากหลายของความเร็วและความสามารถในอาณาจักรสัตว์ การเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ที่รวดเร็วเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจจริง ฉันเห็นด้วยแอนนาธรรมชาติมีสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งที่มีความสามารถที่น่าทึ่ง ๆ เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่จะเห็นว่าพวกเขามีวิวัฒนาการอย่างไรเพื่ออยู่รอดและเจริญเติบโตในสภาพแวดล้อมของพวกเขา แน่นอนมันเป็นการเตือนความหลากหลายและความมหัศจรรย์ของโลกธรรมชาติ ขอบคุณที่แบ่งปันข้อมูลนี้จอห์นวันนี้ฉันได้เรียนรู้สิ่งใหม่แล้ว ยินดีต้อนรับคุณแอนนาฉันดีใจที่ฉันสามารถแบ่งปันข้อเท็จจริงที่น่าสนใจกับคุณได้
ธรรมชาติไม่เคยหยุดที่จะทำให้ฉันประหลาดใจฉันกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้เสมอฉันรู้สึกเหมือนกันแอนนามีสิ่งใหม่แอนนาสนใจที่จะค้นพบมาสำรวจและชื่นชมความมหัศจรรย์ของอาณาจักรสัตว์ต่อไปกันเถอะ แน่นอนแอนนาเป็นแหล่งที่มาของความหลงใหลและการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด บทที่ 8 ฉันได้ยินเกี่ยวกับเส้นทางเดินป่าที่น่าสนใจในบริเวณใกล้เคียง สวัสดีแอนนาฉันได้ยินเกี่ยวกับเส้นทางเดินป่าที่น่าสนใจในบริเวณใกล้เคียงคุณต้องการไปเดินป่าหรือไม่สวัสดีจอห์นแน่นอนฉันพร้อมที่จะผจญภัยกลางแจ้งเสมอบอกฉันเพิ่มเติมเกี่ยวกับเส้นทางเดินป่า เรียกว่าเส้นทางป่าเป็นที่รู้จักในเรื่องความงามที่สวยงามและสัตว์ป่าที่หลากหลาย ฟังดูน่าอัศจรรย์เส้นทางยาวแค่ไหน มันยาวประมาณ5ไมล์8กิโลเมตรดังนั้นจึงเป็นการปีนป่ายกลางที่เราควรจัดการได้ ยอดเยี่ยมมีสถานที่สำคัญหรือจุดที่น่าสนใจตามเส้นทางหรือไม่ ใช่มีน้ำตกที่สวยงามประมาณครึ่งทางเดินทางเป็นจุดที่สมบูรณ์แบบสำหรับการพักผ่อนและเพลิดเพลินกับทิวทัศน์ ฉันรักน้ำตกมันจะเป็นโอกาสที่ดีในการถ่ายภาพ แน่นอนเส้นทางนี้ยังผ่านป่าหนาแน่นดังนั้นเราจะล้อมรอบด้วยความเขียวขจีเขียวชอุ่ม ฉันพบว่าป่าสงบและสดชื่นมากมันจะเป็นการหลบหนีที่ดีจากเมือง ฉันไม่สามารถยอมรับได้อีกแอนนาธรรมชาติมีวิธีฟื้นฟูจิตใจและวิญญาณของเรา เส้นทางมีเครื่องหมายดีหรือไม่ฉันต้องการให้แน่ใจว่าเราจะไม่หลงทาง ใช้เส้นทางได้รับการดูแลเป็นอย่างดีและมีเครื่องหมายที่ชัดเจนตลอดทางเราไม่ควรมีปัญหาในการอยู่ตามเส้นทาง นั่นน่าเชื่อถือฉันไม่ใช่นักเดินป่าที่มีประสบการณ์มากที่สุดแต่ฉันสนุกกับการอยู่ในธรรมชาติ ไม่ต้องกังวลแอนนาไม่ใช่เส้นทางที่ยากลำบากและเราสามารถใช้เวลาไปเพลิดเพลินกับสภาพแวดล้อมได้ ขอบคุณที่อดทนกับฉันจอห์นฉันชื่นชมมัน แน่นอนแอนนาสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมีประสบการณ์ที่ปลอดภัยและสนุกสนานด้วยกัน เราจำเป็นต้องนำอุปกรณ์หรืออุปกรณ์พิเศษสำหรับการเดินป่าหรือไม่ การสวมรองเท้าเดินป่าที่สะดวกสบายและนำกระเป๋าเป้สะพายหลังพร้อมน้ำของว่างและครีมกันแดดเป็นความคิดที่ดีเสมอ นั่นสมเหตุสมผลฉันจะแน่ใจว่าได้บรรจุสิ่งจำเป็นเหล่านั้น ยอดเยี่ยมลองตรวจสอบพยากรณ์อากาศก่อนที่เราจะไปเพียงแค่เตรียมตัวให้พร้อม ประเด็นดีจอห์นเราต้องการตรวจสอบให้แน่ใจว่าเรามีเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับเงื่อนไข ฉันตื่นเต้นกับการเดินป่าครั้งนี้แอนนาเป็นโอกาสที่จะสำรวจธรรมชาติและใช้เวลาร่วมกันอย่างมีคุณภาพ ฉันด้วยจอห์นฉันรอคอยความงามและความเงียบสงบของเส้นทางป่า เรามาตั้งวันที่และทำให้มันเกิดขึ้นกันเถอะมันจะเป็นการผจญภัยที่น่าจดจำสำหรับเรา เห็นด้วยจอห์นฉันรอไม่ไหวที่จะเริ่มการเดินป่านี้กับคุณ มันจะเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมแอนนาพบกันเร็วๆนี้และเตรียมพร้อมสำหรับการเดินป่าของเรากันเถอะ เจอกันเร็วๆนี้จอห์นฉันกำลังนับวันลง บทที่ 9 ฉันคิดที่จะเดินทางไปลอนดอน สวัสดีแอนนาฉันกำลังคิดที่จะเดินทางไปลอนดอนคุณคิดว่าอะไร สวัสดีจอห์นฟังดูเหมือนความคิดที่ยอดเยี่ยมลอนดอนเป็นเมืองที่มีชีวิตชีวา
และมีประวัติศาสตร์ ฉันเคยได้ยินมากมายเกี่ยวกับสถานที่สำคัญที่มีชื่อเสียงเช่น Big Ben และ Tower Bridge ใช่มีอะไรให้ดูและทำมากมาย ในลอนดอนเราสามารถสำรวจพิพิธภัณฑ์เยี่ยมชมสวนสาธารณะ และสัมผัสวัฒนธรรมท้องถิ่น ฟังดูน่าอัศจรรย์ฉันสนใจเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์อังกฤษและดูหินโรเซตาเป็นพิเศษ พิพิธภัณฑ์อังกฤษเป็นสิ่งที่ต้องเยี่ยมชมอย่างแน่นอน เราจะได้เห็นสิ่งประดิษฐ์ที่น่าทึ่งจากส่วนต่างๆของโลก ฉันยังตื่นเต้นที่จะลองอาหารอังกฤษแบบดั้งเดิมเช่น Fish and Chip และชาตอนบ่าย แน่นอนมันจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะเพลิดเพลินกับอาหารอังกฤษแสนอร่อย ฉันเคยได้ยินมาว่าระบบขนส่งสาธารณะในลอนดอนนั้นค่อนข้างมีประสิทธิภาพมันจะทำให้การเดินทางรอบเมืองง่ายขึ้น นั่นเป็นความจริงเราสามารถใช้รถบัส2 ชั้นสีแดงที่มีชื่อเสียง หรือขึ้นรถไฟใต้ดินเพื่อสำรวจส่วนต่างๆของเมือง นอกจากนี้ยังควรพิจารณานั่งเรือบนแม่น้ำเทมส์เพื่อรับมุมมองที่แตกต่างของเมือง นั่นเป็นข้อเสนอแนะที่ยอดเยี่ยมจอนมันจะเป็นวิธีที่สวยงามในการชมสถานที่สำคัญ อันโดดเด่นริมแม่น้ำ เราควรวางแผนการเยี่ยมชมพระราชวังบักกิงแฮมและพยายามเป็นพยานพิธีการเปลี่ยนผู้พิทักษ์ด้วย นั่นเป็นประสบการณ์สุดคลาสสิกในลอนดอนมันน่าสนใจที่จะได้เห็นประเพณีของราชวงศ์อย่างใกล้ชิด ฉันตื่นเต้นที่จะดื่มด่ำกับวัฒนธรรมท้องถิ่นและอาจจะได้แสดงละครในเวสต์เอนด์ ฉากโรงละครในลอนดอนมีชื่อเสียงทั่วโลกมันจะเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำที่จะได้เห็นการแสดงสดที่นั่น ลองใช้เวลาพักผ่อนและเพลิดเพลินกับสวนสาธารณะที่สวยงามในลอนดอนเช่นไฮด์พาร์คหรือเซนต์เจมส์พาร์ค ความคิดที่ดีจอนมันจะดีที่จะเดินเล่นสบายๆและปิกนิกในพื้นที่สีเขียวเหล่านั้น เราควรเริ่มค้นคว้าและวางแผนการเดินทางของเราเพื่อใช้ประโยชน์สูงสุดจากการเดินทางไปลอนดอน แน่นอนเป็นการดีเสมอที่จะเตรียมพร้อมและมีความคิดคร่าวๆเกี่ยวกับสถานที่ที่เราต้องการเยี่ยมชม ฉันรอคอยการผจญภัยครั้งนี้จริงๆแอนนามันจะเป็นทริปที่น่าตื่นตาตื่นใจที่จะจดจำ ฉันด้วยจอนการสำรวจเมืองลอนดอนที่มีชีวิตชีวาพร้อมกับคุณจะเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม มาทำให้มันเกิดขึ้นกันเถอะแอนนาเราจะมีช่วงเวลาที่ดีในการค้นพบทุกสิ่งที่ลอนดอนมีให้ แน่นอนจอนลอนดอนเรามาแล้ว บทที่ 10 เราควรพูดคุยเกี่ยวกับการเช็คอินที่สนามบิน สวัสดีแอนนาคุณพร้อมสำหรับการเดินทางของเราหรือไม่ เราควรพูดถึงการเช็คอินที่สนามบิน สวัสดีจอนใช่ฉันตื่นเต้นมาหารือเกี่ยวกับขั้นตอนการเช็คอินที่สนามบินกันเถอะ ก่อนอื่นเราต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าเรามีหนังสือเดินทางและตั๋วติดตัวเรา นี่คือเอกสารสำคัญที่เราต้องแสดงที่เคาน์เตอร์เช็คอิน เราควรตรวจสอบข้อจำกัดน้ำหนักและขนาดสำหรับกระเป๋าเดินทางของเรา นั่นเป็นจุดที่ดีเราไม่ต้องการเซอร์ไพรส์หรือค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมสำหรับกระเป๋าที่มีน้ำหนักเกิน มาชั่งน้ำหนักกระเป๋าเดินทางของเราที่บ้านเพื่อให้แน่ใจว่าเป็นไปตามข้อกำหนดของสายการบิน และเป็นความคิดที่ดีที่จะบรรจุของเหลวหรือเจลในถุงใสและปิดผนึกได้เพื่อความปลอดภัย นั่นถูกต้องเราไม่ต้องการปัญหาใดๆกับกระบวนการคัดกรองความปลอดภัย
เมื่อเรามาถึงสนามบินเราจำเป็นต้องหาเคาน์เตอร์เช็คอินสำหรับสายการบินของเรา ใช่โดยปกติจะมีป้ายหรือกระดานข้อมูลเพื่อแนะนำเราไปยังเคาน์เตอร์ด้านขวา ที่เคาน์เตอร์เช็คอินเราจะต้องแสดงหนังสือเดินทางและตั๋วให้กับพนักงานสายการบิน พวกเขายังถามคำถามกับเราและอาจให้บัตรขึ้นเครื่องของเรา บัตรผ่านขึ้นเครื่องเป็นเอกสารสำคัญมันแสดงหมายเลขที่นั่งและประตูขาออกของเรา หลังจากเช็คอินเราควรดำเนินการไปยังพื้นที่คัดกรองความปลอดภัย เราจะต้องวางกระเป๋าของเราบนสายพานลำเลียงเพื่อคัดกรองเอ็กซเรย์ และเราจะต้องเดินผ่านเครื่องตรวจจับโลหะหรือเครื่องสแกนร่างกาย สิ่งสำคัญคือต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในระหว่างกระบวนการ เมื่อเราผ่านการรักษาความปลอดภัยเราสามารถไปที่ประตูขาออกได้ เป็นความคิดที่ดีที่จะตรวจสอบการแสดงข้อมูลเที่ยวบินเพื่อยืนยันหมายเลขประตูของเรา และเราควรมาถึงประตูตรงเวลาเพื่อหลีกเลี่ยงการพลาดเที่ยวบินของเรา หากเรามีคำถามใดๆหรือต้องการความช่วยเหลือเราสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่สนามบินได้เสมอ พวกเขามักจะช่วยเหลือผู้โดยสารและพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้โดยสาร นั่นเป็นความจริงพวกเขาสามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งอำนวยความสะดวกร้านค้าหรือร้านอาหารที่สนามบิน สุดท้ายเราควรเก็บเอกสารการเดินทางและบัตรขึ้นเครื่องของเราไว้ในที่ปลอดภัย ใช่สิ่งสำคัญคือต้องเข้าถึงได้ง่ายเมื่อจำเป็น การเช็คอินที่สนามบินอาจดูน่าทึ่งแต่ถ้าเราทำตามขั้นตอนทีละขั้นตอนมันจะราบรื่น ฉันเห็นด้วยจอห์นเรามาตรวจสอบให้แน่ใจว่าเรามีทุกอย่างเรียบร้อยและเตรียมพร้อมสำหรับการเช็คอินโดยไม่ยุ่งยาก แน่นอนแอนนาเราเกือบจะพร้อมที่จะเริ่มต้นการเดินทางของเรามันเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น ฉันรอไม่ไหวที่จะสำรวจสถานที่ใหม่กับคุณจอห์นขอให้มีทริปที่ดีกันเถอะ แน่นอนแอนนามาสร้างความทรงจำที่น่าจดจำด้วยกันเธอมีเที่ยวบินที่ปลอดภัย บทที่ 11 คุณสังเกตเห็นหรือไม่ว่าถนนในเมืองนี้สะอาดแค่ไหน สวัสดีแอนนาคุณสังเกตเห็นหรือไม่ว่าถนนในเมืองนี้สะอาดแค่ไหน สวัสดีจอห์นใช่ฉันมีมันน่าประทับใจว่าพวกเขาได้รับการดูแลและเป็นระเบียบอย่างดีแค่ไหน แน่นอนฉันเคยเห็นคนงานกวาดและเก็บขยะเป็นประจำ เป็นเรื่องดีที่ได้เห็นความพยายามที่พวกเขาใช้ในการรักษาถนนให้สะอาดและชื่นชอบ ทำให้การเดินไปรอบๆเมืองเป็นประสบการณ์ที่น่าพึงพอใจ ฉันเห็นด้วยเป็นเรื่องดีที่ได้เห็นว่าผู้คนภาคภูมิใจในการรักษาสภาพแวดล้อมให้สะอาด นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความเคารพต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน แน่นอนเมืองที่สะอาดสร้างความประทับใจในเชิงบวกสำหรับผู้มาเยือนเช่นกัน มันสะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพชีวิตโดยรวมในเมือง มันเป็นแรงบันดาลใจมันทำให้ฉันต้องการมีส่วนร่วมในการรักษาสภาพแวดล้อมของเราให้สะอาดเช่นกัน ทุกความพยายามเล็กน้อยมีในสำคัญเราสามารถเริ่มต้นด้วยการกำจัดขยะของเราเองอย่างถูกต้อง และหากเราเห็นขยะใดๆเราสามารถหยิบมันและโยนลงในถังขยะใกล้เคียง นั่นเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมเราสามารถนำด้วยตัวอย่างและกระตุ้นให้ผู้อื่นทำเช่นเดียวกัน สิ่งสำคัญคือต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่สะอาดและยั่งยืนเพื่อให้ทุกคนเพลิดเพลินได้ แน่นอนเรามาชื่นชมและดูแลถนนที่สะอาดในเมืองนี้ต่อไปกันเถอะ
เห็นด้วยจอห์นมันเป็นสิ่งที่เราทุกคนภูมิใจได้ บทที่ 12 พิมพ์นามบัตรใหม่สำหรับพนักงานใหม่ของเรา สวัสดีแอนนาฉันคิดว่าถึงเวลาพิมพ์นามบัตรใหม่สำหรับพนักงานใหม่ของเราคุณคิดว่าอะไร สวัสดีจอห์นฉันเห็นด้วยสิ่งสำคัญ คือต้องมีการอัปเดตนามบัตรสำหรับทีมของเรา เราควรระบุชื่อตำแหน่งและข้อมูลการติดต่อของพนักงานใหม่ไว้ในบัตร แน่นอนเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการสร้างเครือข่าย และสร้างความประทับใจอย่างมืออาชีพ เราควรรวมโลโก้และสีของบริษัทของเราเพื่อรักษาความสม่ำเสมอของแบรนด์ นั่นเป็นจุดที่ดีความสม่ำเสมอเป็นกุญแจสำคัญสำหรับเอกลักษณ์ทางธุรกิจของเรา คุณมีแนวคิดการออกแบบหรือความชอบสำหรับนามบัตรใหม่หรือไม่ ฉันคิดว่าเราควรทำให้มันเรียบง่าย และสะอาดด้วยรูปลักษณ์ระดับมืออาชีพ ฉันเห็นด้วยการออกแบบที่เรียบง่ายพร้อมแบบอักษรที่ชัดเจนและข้อมูลที่เกี่ยวข้องจะมีประสิทธิภาพ เราควรพิจารณาขนาดและวัสดุของบัตรสิ่งที่ทนทานและพกพาสะดวก นั่นเป็นความจริงเราต้องการให้การทนต่อการใช้งานเป็นประจำและสร้างความประทับใจที่ยั่งยืน เราควรใส่รายละเอียดเพิ่มเติมใดๆ เช่นการจัดการโซเชียลมีเดียหรือเว็บไซต์ของเราหรือไม่ ขึ้นอยู่กับบทบาทของพนักงานใหม่และข้อมูลที่พวกเขาต้องการแบ่งปัน ถูกต้องเราควรหารือกับพนักงานคนใหม่ เพื่อให้แน่ใจว่ามีการพิจารณาความชอบของพวกเขา เมื่อเราเสร็จสิ้นการออกแบบและข้อมูลแล้วเราสามารถส่งไปยังบริการพิมพ์ได้ เราควรขอหลักฐานก่อนพิมพ์ชุดทั้งหมด เพื่อตรวจสอบข้อผิดพลาดหรือการปรับเปลี่ยนใดฮะ ความคิดที่ดีสิ่งสำคัญคือต้องมีนามบัตรที่แม่นยำและปราศจากข้อผิดพลาด และเมื่อเราได้รับการที่พิมพ์แล้ว เราสามารถแจกจ่ายให้กับทีมและพนักงานใหม่ได้ เราควรเก็บการ์ดพิเศษไว้ 2-3 ใบในกรณีที่เราต้องการเพิ่มเติมในอนาคต แน่นอนเป็นการดีเสมอที่จะเตรียมพร้อม และมีบัตรสำรองไว้ในมือ ฉันดีใจที่เรากำลังดูแลรายละเอียดนี้สำหรับสมาชิกทีมใหม่ของเรามันแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพ สิ่งสำคัญคือต้องจัดหาเครื่องมือที่จำเป็นเพื่อเป็นตัวแทนบริษัทของเรา ตกลงกันแอนนามาเริ่มออกแบบและพิมพ์นามบัตรใหม่กันเถอะ ฉันตื่นเต้นที่ได้เห็นผลสุดท้าย มันจะเป็นส่วนเสริมที่ยอดเยี่ยมให้กับภาพลักษณ์ระดับมืออาชีพของทีมของเรา ขอบคุณสำหรับข้อมูลของคุณแอนนาความคิดและความใส่ใจในรายละเอียดของคุณมีค่า ในทำนองเดียวกันจอห์นฉันขอขอบคุณความร่วมมือของคุณในการทำให้ทีมของเราแข็งแกร่งขึ้น บทที่ 13 เราจำเป็นต้องพบกับลูกค้าที่สำคัญด้วยตนเอง สวัสดีแอนนาฉันเพิ่งพูดคุยกับลูกค้าที่สำคัญเราต้องพูดคุยกับพวกเขาด้วยตนเอง สวัสดีจอห์นฟังดูเหมือนโอกาสที่ยอดเยี่ยมการประชุมคือเมื่อไหร่และที่ไหน การประชุมมีกำหนดไว้ในสัปดาห์หน้าเราจะพบกันที่สำนักงานของพวกเขาในตัวเมือง นั่นยอดเยี่ยมมากเราควรเตรียมตัวเองให้สร้างความประทับใจที่ดี แน่นอนเราจำเป็นต้องค้นคว้าพื้นหลังของลูกค้าและเข้าใจความต้องการของลูกค้า สิ่งสำคัญคือต้องมีความรู้ และพร้อมที่จะตอบคำถาม หรือข้อกังวลใดๆที่อาจมี ฉันจะแน่ใจว่าได้นำตัวอย่างผลิตภัณฑ์ของเราหรือวัสดุที่เกี่ยวข้องมาด้วย
นั่นเป็นความคิดที่ดีเครื่องมือช่วยภาพสามารถช่วยแสดงข้อเสนอของเรา และทำให้การนำเสนอมีส่วนร่วมมากขึ้น นอกจากนี้เรายังต้องแต่งตัวอย่างมืออาชีพสำหรับการประชุม ใช่เราควรสวมชุดธุรกิจเพื่อแสดงความเคารพและความเป็นมืออาชีพ เราควรมาถึงก่อนการประชุมสักครู่เพื่อแสดงให้เห็นถึงความตรงเวลา การตรงเวลาเป็นสิ่งสำคัญ มันแสดงให้เห็นว่า เราให้ความสำคัญกับเวลาของพวกเขาและเชื่อถือได้ ในระหว่างการประชุมเราควรฟังลูกค้าอย่างกระตือรือร้นและถามคำถามที่เกี่ยวข้อง ใช่ไหมการทำความเข้าใจความต้องการ และความกังวลของพวกเขาจะช่วยให้เราปรับแต่งโซลูชันของเราให้เข้ากับความต้องการของพวกเขา นอกจากนี้เรายังควรมีความมั่นใจและแสดงออกเมื่อนำเสนอแนวคิดหรือข้อเสนอของเรา ความมั่นใจเป็นกุญแจสำคัญช่วยสร้างความไว้วางใจ และแสดงให้เห็นว่าเราเชื่อในผลิตภัณฑ์หรือบริการของเรา หลังจากการประชุมเราควรติดตามด้วยอีเมลขอบคุณหรือโทรศัพท์ การแสดงความขอบคุณและขอบคุณสำหรับเวลาของพวกเขาเป็นท่าทางที่ดี นอกจากนี้ยังเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องจดบันทึกรายการการดำเนินการหรือขั้นตอนต่อไปที่กล่าวถึงในระหว่างการประชุม การติดตามรายละเอียดจะช่วยให้เราจัดระเบียบและตรวจสอบการติดตามอย่างทันท่วงที เรามาเตรียมวาระหรือโครงร่างสำหรับการประชุมเพื่อมุ่งเน้นและใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด นั่นเป็นแผนที่ดีมันจะช่วยให้เราอยู่ตามเส้นทาง และครอบคลุมประเด็นสำคัญทั้งหมด ฉันรอคอยการประชุมนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับธุรกิจของเรา ฉันด้วยจอห์นเรามาตรวจสอบให้แน่ใจว่า เราพร้อมและพร้อมที่จะสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า ด้วยกันเราสามารถสร้างผลกระทบเชิงบวกและสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับลูกค้า แน่นอนจอห์นมาทำงานเพื่อการประชุมที่ประสบความสำเร็จ และความร่วมมือในอนาคต ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกของคุณแอนนาข้อมูลของคุณมีค่าในการเตรียมการของเรา ในทำนองเดียวกันจอห์นฉันขอขอบคุณความร่วมมือ และความทุ่มเทของคุณเพื่อความสำเร็จของเรา บทที่ 14 ฉลองปีใหม่ สวัสดีแอนนาปีใหม่กำลังใกล้เข้ามาเราควรเฉลิมฉลองอย่างไร สวัสดีจอห์นมันน่าตื่นเต้นเราสามารถวางแผนการชุมนุมเล็กๆกับเพื่อนและครอบครัวของเรา ฟังดูเหมือนความคิดที่ยอดเยี่ยมเราสามารถมารวมตัวกันที่บ้านของเราได้สบาย เราควรตกแต่งบ้านด้วยลูกโป่งสตรีมเมอร์และบางทีไฟเทศกาล แน่นอนมันจะสร้างบรรยากาศที่สนุกสนานและเฉลิมฉลอง เราสามารถเตรียมอาหารและของว่างแสนอร่อยให้ทุกคนเพลิดเพลิน ความคิดที่ดีอาหารนิ้วมือและอาหารเรียกน้ำย่อยเป็นที่นิยมเสมอในระหว่างการชุมนุม นอกจากนี้เรายังควรมีเครื่องดื่มทั้งแอลกอฮอล์และไม่มีแอลกอฮอล์เพื่อตอบสนองความต้องการของทุกคน สิ่งสำคัญคือต้องแน่ใจว่าทุกคนมีสิ่งที่พวกเขาสามารถเพลิดเพลินได้ เราสามารถเล่นเพลงที่มีชีวิตชีวาในพื้นหลังเพื่อกำหนดอารมณ์สำหรับการเฉลิมฉลอง นั่นเป็นคำแนะนำที่ดีดนตรีช่วยเพิ่มจิตวิญญาณของเทศกาลเสมอ เมื่อเที่ยงคืนใกล้เข้ามาเราสามารถมารวมตัวกันเพื่อนับถอยหลังถึงปีใหม่ ใช่เราสามารถมีนาฬิกาหรือตัวจับเวลาเพื่อทำเครื่องหมายวินาทีสุดท้ายของปี และเมื่อนาฬิกาพุ่งตรงกลางคืนเราสามารถปิ้งด้วยแชมเปญหรือน้ำอัดลม เป็นประเพณีที่จะยกแก้วและขอให้สวัสดีปีใหม่ซึ่งกันและกัน
เราควรมีป๊อปปาร์ตี้หรือคอนเฟตติเพื่อทำให้ช่วงเวลานี้พิเศษยิ่งขึ้น นั่นเป็นความคิดที่สนุกมันจะเพิ่มความตื่นเต้นและความสุขให้กับงานเฉลิมฉลอง หลังจากนับถอยหลังเราสามารถแลกเปลี่ยนกอดและความปรารถนาสำหรับปีที่ยอดเยี่ยมข้างหน้า เป็นเวลาที่จะแสดงความกตัญญูและรอคอยการเริ่มต้นใหม่ นอกจากนี้เรายังสามารถดูการแสดงดอกไม้ไฟบนทีวีหรือออกไปข้างนอกหากมีอยู่ใกล้เคียง การดูดอกไม้ไฟเป็นวิธีมหัศจรรย์ในการต้อนรับปีใหม่เสมอ และตลอดช่วงเย็นเราสามารถเล่นเกมหรือแบ่งปันเรื่องราวและเสียงหัวเราะ การใช้เวลาที่มีคุณภาพด้วยกันและสร้างความทรงจำคือสิ่งที่ทำให้การเฉลิมฉลองที่น่าจดจำ อย่าลืมถ่ายภาพเพื่อจับช่วงเวลาที่มีความสุข แน่นอนภาพถ่ายจะช่วยให้เราชื่นชมความทรงจำของคืนพิเศษนี้ ฉันรอคอยที่จะฉลองปีใหม่กับคุณจอห์นมันจะเป็นช่วงเย็นที่ยอดเยี่ยม ในทำนองเดียวกันแอนนามาทำให้เป็นคืนที่ต้องจดจำและเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความสุขและความเป็นบวกกันเถอะ ขอบคุณสำหรับความกระตือรือร้นของคุณจอห์นพลังงานของคุณทำให้การเฉลิมฉลองสนุกยิ่งขึ้น และขอบคุณแอนนาสำหรับความคิดและความร่วมมือของคุณมาเฉลิมฉลองปีใหม่ที่ยอดเยี่ยมด้วยกัน บทที่ 15 เปลี่ยนโทรศัพท์มือถือเก่าของฉัน สวัสดีแอนนาฉันกำลังคิดที่จะเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือเก่าของฉันคุณคิดว่าอะไร สวัสดีจอห์นมันอาจเป็นความคิดที่ดีคุณมีโทรศัพท์ปัจจุบันมานานแค่ไหน ฉันมีมันมาประมาณ3 ปีแล้วมันเริ่มแสดงสัญญาณของการสึกหรอ มันเข้าใจได้เทคโนโลยีก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว และโทรศัพท์รุ่นใหม่มีคุณสมบัติเพิ่มเติม นั่นเป็นความจริงฉันสังเกตเห็นว่าโทรศัพท์ของฉันช้ากว่าเมื่อเทียบกับรุ่นใหม่กว่า คุณเคยพิจารณาคุณลักษณะใดที่คุณต้องการในโทรศัพท์ใหม่หรือไม่ ฉันต้องการโทรศัพท์ที่มีกล้องที่ดีกว่าและความจุที่เก็บข้อมูลมากขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ควรพิจารณาโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณชอบถ่ายภาพหรือดาวน์โหลดแอป ฉันต้องการโทรศัพท์ที่มีอายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนานขึ้นโทรศัพท์ปัจจุบันของฉันใช้งานไม่ได้นานเท่าที่เคยมีมา อายุการใช้งานแบตเตอรี่เป็นสิ่งสำคัญอย่างแน่นอนมันน่าหงุดหงิดเมื่อโทรศัพท์ตายอย่างรวดเร็ว ฉันได้ค้นคว้าตัวเลือกบางอย่างทางออนไลน์มีหลายรุ่นให้เลือก เป็นความคิดที่ดีที่จะอ่านบทวิจารณ์และเปรียบเทียบแบรนด์และรุ่นต่างๆก่อนตัดสินใจ ฉันยังได้ตรวจสอบราคาเพื่อให้แน่ใจว่ามันเข้ากับงบประมาณของฉัน การตั้งค่างบประมาณนั้นชาญฉลาดช่วยลดตัวเลือกให้แคบลงและป้องกันการใช้จ่ายมากเกินไป ฉันคิดว่าฉันจะไปที่ร้านค้า2-3 แห่งเพื่อดูโทรศัพท์ด้วยตนเองและสัมผัสกับพวกเขา นั่นเป็นแผนที่ดีการดูและถือโทรศัพท์ไว้ก่อนทำการซื้อเป็นประโยชน์เสมอ ฉันจะตรวจสอบด้วยว่ามีโปรโมชั่นหรือส่วนลดที่มีอยู่หรือไม่ ความคิดที่ยอดเยี่ยมคุณอาจจะสามารถหาข้อเสนอที่ดีและประหยัดเงินได้บ้าง เมื่อฉันตัดสินใจเลือกรุ่นฉันจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้ถ่ายโอนข้อมูลและรายชื่อติดต่อทั้งหมดของฉันไปยังโทรศัพท์ใหม่ สิ่งสำคัญคือต้องสำรองข้อมูลของคุณและตรวจสอบให้แน่ใจว่าการเปลี่ยนไปใช้อุปกรณ์ใหม่ได้อย่างราบรื่น แน่นอนฉันไม่ต้องการสูญเสียข้อมูลสำคัญใดฮ่าฮ่า
หากคุณต้องการความช่วยเหลือใดๆในการตั้งค่าโทรศัพท์ใหม่โปรดสอบถามฉันมาที่นี่เพื่อช่วยคุณ ขอบคุณแอนนาฉันขอขอบคุณข้อเสนอของคุณฉันอาจจะพาคุณพูดถึงเรื่องนี้ ไม่มีปัญหาเลยจอห์นฉันยินดีที่จะช่วย ฉันตื่นเต้นที่จะได้รับโทรศัพท์ใหม่มันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ด้วยคุณสมบัติที่อัปเดต ฉันแน่ใจว่าคุณจะเพลิดเพลินกับประโยชน์ของโทรศัพท์ใหม่ ขอให้โชคดีกับการค้นหาของคุณ จอห์น ขอบคุณแอนนาฉันจะแจ้งให้คุณทราบว่าฉันเลือกโทรศัพท์ใด ฟังดูดีจอห์นฉันรอคอยที่จะได้ยินเกี่ยวกับอุปกรณ์ใหม่ของคุณ บทที่ 16 ฉันคิดว่าถึงเวลาติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัส สวัสดีแอนนาฉันมีปัญหาบางอย่างกับคอมพิวเตอร์ของฉันเมื่อเร็วๆนี้ฉันคิดว่าถึงเวลาที่จะติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสคุณคิดว่าอะไร สวัสดีจอห์นนั่นเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดการมีโปรแกรมป้องกันไวรัสสามารถช่วยปกป้องคอมพิวเตอร์ของคุณจากมันแวร์และไวรัส ฉันสังเกตเห็นว่าคอมพิวเตอร์ของฉันทำงานช้าลงและบางครั้งโฆษณาป๊อปอัพแปลกๆปรากฏขึ้น นี่คือสัญญาณที่แสดงว่าคอมพิวเตอร์ของคุณอาจติดเชื้อการติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสสามารถช่วยตรวจจับและละบอภัยคุกคามใดฮะ โปรแกรมป้องกันไวรัสใดที่คุณจะแนะนมีโปรแกรมป้องกันไวรัสที่มีชื่อเสียงหลายโปรแกรมบางรายการยอดนิยมได้แก่ The West Norton และ McAfee ำติดตั้งและใช้งานง่ายหรือไม่ ใช้โปรแกรมป้องกันไวรัสส่วนใหญ่มีอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่ายและให้คำแนะนำทีละขั้นตอนสำหรับการติดตั้ง ฉันควรเรียกใช้การสแกนบนคอมพิวเตอร์ของฉันบ่อยแค่ไหน เป็นการปฏิบัติที่ดีที่จะทำการสแกนปกติอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าคอมพิวเตอร์ของคุณปราศจากภัยคุกคามใดฮะ โปรแกรมป้องกันไวรัสจะชะลอคอมพิวเตอร์ของฉันหรือไม่ แม้ว่าโปรแกรมป้องกันไวรัสบางโปรแกรมอาจส่งผลกระทบเล็กน้อยต่อประสิทธิภาพของคอมพิวเตอร์แต่โปรแกรมที่ทันสมัยส่วนใหญ่ได้รับการออกแบบมาเพื่อลดการชะลอตัวใดฮะ ฉันควรเลือกใช้เวอร์ชันฟรีหรือลงทุนในเวอร์ชันแบบชำระเงินหรือไม่ โปรแกรมป้องกันไวรัสเวอร์ชันฟรีให้การป้องกันขั้นพื้นฐานแต่รุ่นที่ชำระเงินมักมีคุณสมบัติเพิ่มเติมและความปลอดภัยที่ครอบคลุมมากขึ้นอยู่กับความต้องการและงบประมาณเฉพาะของคุณ ฉันคิดว่าฉันจะใช้เวอร์ชันแบบชำระเงินเพื่อให้มีการป้องกันที่ดีขึ้นคุณรู้จักเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือเพื่อซื้อโปรแกรมหรือไม่ คุณสามารถซื้อโปรแกรมป้องกันไวรัสได้โดยตรงจากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของบริษัทซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวข้องเป็นการดีที่สุดเสมอที่จะซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้ ฉันจะทำให้แน่ใจว่าจะทำอย่างนั้นขอบคุณสำหรับคำแนะนำแอนนา ยินดีต้อนรับคุณจอห์นสิ่งสำคัญคือต้องจัดลำดับความสำคัญในการรักษาความปลอดภัยของคอมพิวเตอร์และข้อมูลของคุณ เมื่อฉันติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสแล้วฉันจะกำหนดการอัปเดตเป็นประจำเพื่อให้ทันสมัย นั่นเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมการรับอัดเป็นประจำทำให้มั่นใจได้ว่าโปรแกรมป้องกันไวรัสของคุณมีแพทความปลอดภัยล่าสุดและสามารถปกป้องคอมพิวเตอร์ของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉันดีใจที่เรามีบทสนทนานี้ฉันรู้สึกมั่นใจมากขึ้นเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยคอมพิวเตอร์ของฉันตอนนี้ ฉันยินดีที่จะช่วยจอห์นหากคุณมีคำถามเพิ่มเติมหรือต้องการความช่วยเหลือในระหว่างกระบวนการติดตั้งโปรดติดต่อฉันขอบคุณแอนนาฉันขอขอบคุณการสนับสนุนของคุณ
ไม่มีปัญหาเลยจอห์นดูแล และปลอดภัยทางออนไลน์ คุณก็เช่นกันแอนนาขอบคุณอีกครั้ง บทที่ 17 ฉันได้ยินว่าพายุไต้ฝุ่นกำลังมาทางเรา สวัสดีแอนนาฉันได้ยินว่ามีพายุไต้ฝุ่นเข้ามาทางเราคุณเตรียมพร้อมแล้วหรือยัง สวัสดีจอห์นใช่ฉันคอยจับตาดูรายงานสภาพอากาศแล้ว ฉันได้เตรียมตัวบางอย่างสำหรับกรณีนี้ มันดีที่จะได้ยินเราควรเตรียมการแบบไหนสำหรับพายุไต้ฝุ่น สิ่งสำคัญคือต้องยึดวัตถุหลวมไว้ด้านนอก เช่นเฟอร์นิเจอร์ลานบ้าน หรือพืชที่อาจถูกพัดไปจากลมแรง ฉันจะแน่ใจว่าได้นำสิ่งของใดๆที่ลมสามารถพกพาไปได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้เราควรจัดเก็บอุปกรณ์ที่จำเป็นเช่นอาหารน้ำและแบตเตอรี่ ฉันจะทำรายการสินค้าที่จำเป็นและไปที่ร้านเพื่อรับ นอกจากนี้ยังเป็นความคิดที่ดีที่จะมีไฟฉายและวิทยุที่ใช้แบตเตอรี่ในกรณีที่ไฟฟ้าดับ ฉันจะตรวจสอบว่าเรามีสินค้าเหล่านั้นที่บ้านหรือไม่และถ้าไม่ฉันจะซื้อเช่นกัน ตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้ชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของคุณเช่นโทรศัพท์ของคุณในกรณีที่เราสูญเสียพลังงาน นั่นเป็นการเตือนความจำที่ดีฉันจะชาร์จโทรศัพท์และอุปกรณ์อื่นๆที่ฉันอาจต้องการ สิ่งสำคัญคือต้องอัปเดตสภาพอากาศและฟังคำเตือนหรือคำแนะนำใดๆที่ออกโดยหน่วยงานท้องถิ่น ฉันจะจับตาดูข่าวสารและวิทยุเพื่อรับการอัปเดตเกี่ยวกับเส้นทางและความเข้มของพายุไต้ฝุ่น หากเจ้าหน้าที่แนะนำการอบสิ่งสำคัญคือต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของพวกเขาและย้ายไปยังสถานที่ที่ปลอดภัย แน่นอนความปลอดภัยของเราควรเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดในสถานการณ์เช่นนี้ สุดท้ายสิ่งสำคัญคือต้องอยู่ภายในอาคารและห่างจากหน้าต่างในช่วงพายุลมแรงและเศษซากบินอาจเป็นอันตรายได้ ฉันจะแน่ใจว่าได้อยู่ในบริเวณที่ปลอดภัยของบ้านและหลีกเลี่ยงการออกไปข้างนอกโดยไม่จำเป็น มันจะดีกว่าที่จะปลอดภัยมากกว่าเสียใจเรามาใช้ข้อควรระวังที่จำเป็นทั้งหมดและเตรียมพร้อมกันเถอะ ขอบคุณสำหรับการเตือนความจำเป็นคำแนะนำของคุณมีคุณค่าในการรับประกันความปลอดภัยของเราในระหว่างพายุไต้ฝุ่น ยินดีต้อนรับคุณจรเรากำลังอยู่ในเรื่องนี้ด้วยกันมารับความปลอดภัยและสนับสนุนซึ่งกันและกันในระหว่างพายุไต้ฝุ่นกันเถอะ แท้จริงแอนนาดูแลและรักษาความปลอดภัยเช่นกันหวังว่าจะมีผลกระทบน้อยที่สุดจากพายุไต้ฝุ่น บทที่ 18 เราไม่ได้รวบรวมจดหมายของเราจากกล่องจดหมายเป็นเวลานาน สวัสดีแอนนาฉันเพิ่งตระหนักว่าเราไม่ได้รวบรวมจดหมายจากกล่องจดหมายมาเป็นเวลานานคุณสังเกตเห็นหรือไม่ สวัสดีจอห์นคุณพูดถูกฉันลืมมันอย่างสิ้นเชิงเราควรตรวจสอบกล่องจดหมายเร็วๆนี้ ฉันสงสัยว่ามีจดหมายหรือแพ็กเกจที่สำคัญรอเราหรือไม่ ใช่เราไม่ควรปล่อยให้มันสะสมนานเกินไปรับจดหมายกันวันนี้ ฉันหวังว่าไม่มีตัวเงินหรือเอกสารสำคัญที่เราพลาดไป มันจะดีกว่าที่จะอยู่เหนือสิ่งนั้น เราไม่ต้องการพลาดกำหนดเวลาหรือข้อมูลที่สำคัญใดฮะ ฉันจะนำกุญแจกล่องจดหมายและเราจะไปด้วยกันเพื่อดูว่ามีอะไรอยู่ข้างใน ฟังดูเหมือนแผนมันเป็นเรื่องดีเสมอที่จะมีคนติดตัวคุณเมื่อตรวจสอบกล่องจดหมาย เรามาตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้ผ่านจดหมายอย่างระมัดระวังและจัดเรียงตามนั้น เราสามารถแยกใบแจ้งหนี้จดหมายส่วนตัว
และหมวดหมู่อื่นๆ เพื่อจัดระเบียบสิ่งต่างฮะ และหากมีแพ็กเกจใดๆเราควรเปิดและดูว่ามีอะไรอยู่ข้างในใช่มันน่าตื่นเต้นที่จะรับแพ็กเกจอย่าปล่อยให้พวกเขาไม่เปิดนานเกินไป หลังจากที่เราตรวจสอบทุกอย่างแล้วเราสามารถกำจัดจดหมายขยะหรือโฆษณาที่ไม่ต้องการได้ นั่นเป็นความคิดที่ดีเราไม่จำเป็นต้องเก็บความยุ่งเหยิงที่ไม่จำเป็นอยู่รอบฮะ และหากมีอะไรสำคัญหรือเร่งด่วนเราควรแก้ไขปัญหาทันที แน่นอนเราไม่ควรชะลอการดำเนินการหากมีบางอย่างที่ต้องการความสนใจของเรา มาทำให้เป็นนิสัยที่จะตรวจสอบกล่องจดหมายเป็นประจำจากนี้ไปดังนั้นเราจึงไม่พลาดอะไรที่สำคัญ ตกลงเป็นงานง่ายๆที่สามารถช่วยเราจากปัญหาที่อาจเกิดขึ้นหรือโอกาสที่พลาดได้ ขอบคุณที่เตือนฉันแอนนาไปรับจดหมายทันที ยินดีต้อนรับคุณจรฉันจะหยิบกุญแจและเราจะดูแลมันด้วยกัน บทที่ 19 ฉันอยากได้ไก่ย่าง สวัสดีแอนนาฉันอยากได้ไก่ย่างคุณรู้วิธีทำหรือไม่ สวัสดีจอนใช่ฉันทำมันค่อนข้างง่ายคุณต้องการให้ฉันแบ่งปันสูตรหรือไม่ นั่นจะดีมากเราจะเริ่มต้นอย่างไร ขั้นแรกให้อุ่นเตาอบที่ 400 องศาฟาเรนไฮต์ 200 องศาเซลเซียส โอเคเข้าใจแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป จากนั้นล้างไก่ทั้งภายในและด้านนอกด้วยน้ำเย็นแล้วซับให้แห้งด้วยผ้าขนหนูกระดาษ เราควรปรุงรสไก่หรือไม่ ใช่เราสามารถถูไก่ด้วยเกลือพริกไทยและเครื่องปรุงรสอื่นๆที่ต้องการคุณยังสามารถเพิ่มสมุนไพรบางชนิดเช่นโรสแมรี่หรือโหระพาเพื่อเพิ่มรสชาติ ฟังดูอร่อยเราจะทำอย่างไรหลังจากปรุงรส วางไก่บนกระทะย่างหรือจะนอบด้านหน้าอกขึ้น มีขั้นตอนเพิ่มเติมหรือไม่ ใช่เราสามารถใส่มะนาวหรือหัวหอมทั้งหมดลงในโพรงของไก่เพื่อเพิ่มรสชาติ นั่นเป็นเคล็ดลับที่ดีจะเกิดอะไรต่อไป เราจะต้องการยึดไก่โดยผูกขาเข้าด้วยกันด้วยเกลียวในครัวสิ่งนี้ช่วยให้ไก่ปรุงอาหารอย่างสม่ำเสมอ ฉันเห็นและเราจะย่างนานแค่ไหน ย่างไก่ในเตาอุ่นประมาณ 20 นาทีต่อปอนด์ 450 กรัม ดังนั้น หากเป็นไก่ 4 ปอนด์ควรย่างประมาณ 1 ชั่วโมง 20 นาที นั่นเป็นเรื่องดีที่จะรู้เราต้องอบไก่ในขณะที่มันย่างหรือไม่ ใช่มันเป็นความคิดที่ดีที่จะทาไก่ทุกๆ 30 นาที คุณสามารถใช้หยดในกระทะหรือเนยละลายเพื่อทำเช่นนั้น ฉันจะทำให้แน่ใจว่าจะทำอย่างนั้นมีอะไรอื่นที่เราต้องพิจารณา ใช้เมื่อไก่เสร็จแล้วให้ใช้เทอร์โมมิเตอร์เนื้อเพื่อตรวจสอบอุณหภูมิภายในควรถึง 165 องศาฟาเรนไฮต์ 75 องศาเซลเซียส ในส่วนที่หนาที่สุดของต้นขา สมบูรณ์แบบขอบคุณสำหรับเคล็ดลับเราจะทำอย่างไรเมื่อมันสุกแล้ว เมื่อไก่สุกและถึงอุณหภูมิที่ต้องการให้นำออกจากเตาอบแล้วพักประมาณ 10 นาทีก่อนแกะสลัก ก
การพักผ่อนเป็นสิ่งสำคัญในการเก็บน้ำผลไม้ไว้ข้างในใช่ไหม แน่นอนช่วยให้ไก่ชุ่มชื้น และช่วยให้รสชาติตกตะกอนฉันรอไม่ไหวที่จะลองขอบคุณที่แบ่งปันสูตรแอนนา ยินดีต้อนรับคุณจอห์นเพลิดเพลินกับไก่ย่างโฮมเมดของคุณ บทที่ 20 คุณรู้หรือไม่ว่าห้องสมุดมีนวนิยายที่น่าสนใจหรือไม่ สวัสดีแอนนาฉันกำลังมองหาหนังสือเล่มใหม่ที่จะอ่านคุณรู้หรือไม่ว่าห้องสมุดมีนวนิยายที่น่าสนใจหรือไม่ สวัสดีจอห์นใช่ห้องสมุดมีนวนิยายให้เลือกมากมายเราสามารถไปตรวจสอบได้ ฟังดูดีมาก เราจะหานวนิยายที่เราสนใจได้อย่างไร เราสามารถเริ่มต้นได้โดยไปที่ส่วนนิยายของห้องสมุด โดยปกติจะจัดเรียงตามตัวอักษรตามนามสกุลของผู้เขียน โอเคเราจึงมองหาชื่อผู้เขียนเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไม่รู้จักผู้เขียนที่เฉพาะเจาะจง หากคุณไม่แน่ใจเกี่ยวกับผู้เขียนใดคนหนึ่งคุณสามารถเรียกดูประเภทต่างๆ หรือขอคำแนะนำจากบรรณารักษ์ นั่นเป็นความคิดที่ดีฉันจะขอคำแนะนำจากบรรณารักษ์จะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันต้องการหนังสือเฉพาะ หากคุณมีหนังสือเฉพาะในใจคุณสามารถตรวจสอบแคตตาล็อกออนไลน์ของห้องสมุด หรือขอให้บรรณารักษ์ช่วยคุณค้นหา ฉันจะใช้แคตตาล็อกออนไลน์ได้อย่างไร บรรณารักษ์สามารถแนะนำคุณเกี่ยวกับวิธีใช้แคตตาล็อกออนไลน์ได้คุณสามารถค้นหาตามชื่อหนังสือผู้แต่งหรือคำสำคัญ นั่นเป็นประโยชน์เมื่อเราพบหนังสือแล้วเราจะยืมมันได้อย่างไร เมื่อคุณพบหนังสือที่คุณต้องการยืมคุณสามารถนำไปที่โต๊ะของบรรณารักษ์พวกเขาจะช่วยคุณในกระบวนการยืม ฉันต้องใช้บัตรห้องสมุดเพื่อยืมหนังสือหรือไม่ ใช่คุณจะต้องใช้บัตรห้องสมุดเพื่อยืมหนังสือหากคุณไม่มีบัตรคุณสามารถลงทะเบียนเพื่อรับบัตรห้องสมุดได้ที่โต๊ะลงทะเบียนของห้องสมุด ฉันจะแน่ใจว่าได้นำบัตรห้องสมุดของฉันมาหรือรับบัตรถ้าฉันยังไม่มี นั่นเป็นแผนที่ดีอย่าลืมตรวจสอบวันครบกำหนดในการคืนหนังสือเพื่อให้คุณสามารถหลีกเลี่ยงค่าธรรมเนียมล่าช้าได้ ฉันจะจำสิ่งนั้นไว้ขอบคุณสำหรับการเตือนความจำแอนนา ยินดีต้อนรับคุณจอห์นเพลิดเพลินไปกับการสำรวจนวนิยายที่ห้องสมุดฉันหวังว่าคุณจะพบหนังสือที่ยอดเยี่ยมที่จะอ่าน ขอบคุณแอนนาฉันตื่นเต้นที่จะดำดิ่งสู่เรื่องราวใหม่